วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้เรามาต่อกันกับการ reaction นะครับ War of Wine นะครับผมกับเรื่องนะครับผมคือสงครามผู้จัดการ EP ที่7นะครับผมก็คือ EP 2นั่นแหละของพาร์ทของสงครามผู้จัดการนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูต่อกันนะครับเรื่องราว EP ที่แล้วเนี่ยมันเริ่มเกิดและมันเริ่มมาขุแล้วมันเริ่มเห็นความแล้วรู้สึกว่ามีการโกหกกันเกิดขึ้นมีความแบบไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้นมีการหลอกกันเกิดขึ้นนะฮะแต่รอดูสิว่าสงครามผู้จัดการมันจะเกิดได้ยังไงแล้วพอผู้จัดการ2คนเนี่ยการ์ตูนกับลูกปลาถึงมาทะเลาะกันนะครับถึงมาตีกันนะครับผมใครมาเป็นจุดชนวนให้เกิดสงครามนี้ขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับผมทาง AS Play นะครับผมแล้วก็ทาง Copy A Bangkok นะฮะที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับสงครามผู้จัดการครับผม EP ที่2นะครับหรือ EP 7ของ War of Wine ครับผมไปเลยฮัลโหลยังไม่รู้ก็หมดแต่อ่านสอบไฟนอลอยู่อ่ะไม่ได้สงสัยอะไรเลยไม่ต้องห่วงผมเก็บความลับเก่งอุ๊ยตายแล้วความลับแรกพี่กัสบิวตื่นแล้วแม่ยังไงครับเรื่องงานอะบิวแม่เขามีเซอร์ไพรส์เป็นอะไรนะครับคบกับพี่มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยไม่ไว้ใจพี่อีกหรอเห็นออกมาคุยข้างนอกนึกว่ามีอะไรอ่ะก็พี่เห็นบิวนอนอยู่ว่าไม่อยากให้ตื่นไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรอยู่ยังอยากกินอะไรนี่เหรอกังนี่ก็เล่นได้เซ็กซี่เหมือนกันนะไหนเหนื่อยกันไหมเอ้าทำไมไม่ดีใจกันเลยอ่ะจะได้เป็นพรีเซนเตอร์โอเคไหมลูกก็ไหนแม่สัญญาแล้วไงว่าช่วงนี้จะไม่รับงานแล้วอ่ะแต่ออมเบรเขาเลือกมาเลยนะลูกว่าเขาอยากได้กัสบิวคู่กันเท่านั้นใช่บิวถ้าบิวไม่รับเนี่ยกัสเขาก็จะไม่ได้งานนะลูกนะบิวก็รู้แม่แต่แค่นี้บิวก็ได้นอนวันละ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะเฮ้ยแต่แม่ว่าบิวไหวนะแต่ตอนเนี้ยอีตูนกูไม่ไหวแล้วว่ะกูปวดฉี่ไปฉี่ก่อนได้ไหมแม่สัญญาว่าแม่จะไม่รับงานอะไรให้เลยเดือนหน้าลูกจะได้พักผ่อนยาวๆดีไหมเดี๋ยวมันต้องเกิดปัญหาเรื่องของการแบบสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณนะคะที่คอยหางานให้น้องๆแล้วก็เอ็นดูน้องๆค่ะยินดีมากเลยค่ะว่าแต่วันนี้น้องบิวดูเหนื่อยหรือเปล่าคะเหรอพอดีเมื่อเช้ามีสอบอะครับน้องบิวดูเหนื่อยก็จริงนะคะแต่เขาสู้ค่ะช่วงนี้งานเยอะมากบ่นเหนื่อยอย่างงู้นอย่างนี้แต่แฮปปี้มากเลยค่ะสวัสดีครับน้องๆน่ารักมากเลยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็นี่ขนาดไลฟ์ยังไม่เสร็จเลยนะครับยอดซื้อก็พุ่งเอาเลยใช่ค่ะพวกเราก็ดีใจมากๆเหมือนกันแล้วก็เรื่องพรีเซนเตอร์เนี่ยเดี๋ยวตูนจะไปเช็คคิวให้แล้วก็รีบติดต่อกลับเลยนะคะชอบใช้ชื่อพี่แซมโอเคครับได้ครับงั้นวันนี้เท่านี้นะครับครับโอเคค่ะตัวจริงเป็น CEO จริงนะฮะแต่ไม่ใช่ CEO ออมเบรนะฮะได้เป็นเคสด้วยโหเก่งมากอ่ะชีวินไปเชิญมาได้ไงเนี่ยปกติพี่แกไม่ได้ออกเรื่องไหนเตรียมน้องนี่หมดแล้วนะโทษนะครับอันนี้เราเคยเจอกันมาก่อนปะน้องคนนี้แล้วใช่ไหมอ๋อน้องคิตตี้แฟนคลับเราไงฝึกงานที่นี่อะครับน้องเพิร์ลเล่นเป็นน้องคิตตี้แฟนคลับวันนี้พอรู้ว่าจะได้เจอพี่ก็เลยตื่นเต้นมากเลยอะค่ะคิตตี้ก็เลยตั้งใจทำบราวนี่มาให้พี่กัดลองชิมดูนะคะ
อันนี้คิตตี้ใส่มะพร้าวควบเพิ่ม คิตตี้ อู่มาแล้ว อันนี้น้องโยนะครับผมจะเป็นคนครีเอทีฟแล้วก็ดูแลงานนี้ประสานงานนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจ Creative Factory นะครับขอบคุณนะครับการแบบวางจุดยืนจุดมาร์กต่างๆ ใช่ครับรับรองเพอร์เฟกต์แน่ เลิศมากเลยค่ะคุณโย ต้องขอบคุณคุณโยมากเลยนะคะ แล้วก็ทีมของคุณโยด้วยค่ะ ๆเรียกผมว่าโยเฉยๆก็ได้ครับ โทษนะคะ เจ๊ โอ้ยโทษนะคะ คือพอดีอยากเสนอเพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะ คือพี่ว่าเพลงของน้องกัสเนี่ยอยากให้มันเป็นเพลงแบบสนุกขึ้นอีกหน่อย เพลงช้ามันเยอะไปอะค่ะน้อง ได้เลยครับได้เลยครับ เดี๋ยวช่วยจดหน่อยนะ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวเพลงช้าเนี่ยจะให้บิวเป็นคนร้องเอง เพราะว่าบิวเขาเป็นคนร้องเพลงช้าเพราะมากเลยค่ะ ได้เลยครับ งั้นพวกเราสองคนขอฝากพี่ๆด้วยนะครับ ตลกอ่ะ ได้เลยครับ ตลกอ่ะ แอคชั่นโอเคครับคัดครับ โยจ๋าครับ คืองี้พี่ว่าตอนนี้พอกัสมันย่อๆยืดๆอะไรเงี้ยมันดูแปลกๆไหมน้องว่า เอางี้ไหมแบบสลับกันไง ให้กัสไปขี่หลังบิวแทนมันน่าจะเวิร์กนะ เฮ้ย ดีเลยครับ น่าสนใจน่าสนใจ งั้นลองดูกันครับ เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นกัดขี่หลังบิวแทนนะครับผม ทำเหมือนกับตัวเท่ากันเธอ น้องตัวกระติ๋วเดียว บิวลงบิวเป็นไรบ้างลูกเป็นไรไหมลูกพักก่อนนะคะพักก่อน ได้ไหมลูก พี่กัสไม่ถ่ายต่อเหรอทำไมไม่บุกบิวอะ ไม่ต้องถ่ายแล้วได้ภาพแล้ว นี่แม่เขาก็เช็คคลิปกันอยู่ วันนี้บิวหนักมากจะป่วยก็ไม่แปลกหรอก ถ้าแม่ตูนเขาเข้าใจบิวอะเขาจะให้บิวฝืนถ่ายทั้งที่บิวไม่ไหวแล้วทำไมอะบิวเริ่มไม่แน่ใจแล้วพี่กัสแค่คำว่า ให้รีบตักตวง ที่แม่ตูนเขาพูดบ่อยๆอะจะหมายถึงให้บิวรีบตักตวงโอกาสหรือแม่ตูนจะตักตวงเงินเข้ากระเป๋าตัวเองกันแน่ เอาทำไมเข้าใจแบบนั้นล่ะ ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะแม่ตูนเขารักบิวเขาหวังดีกับบิวมากนะ นี่เขาก็เครียดอยู่ทั้งวัน พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ บิวแค่น้อยใจอ่ะ บิวอยากได้ยินแค่ว่า เหนื่อยไหม ไหวหรือเปล่า พักก่อนไหม เหมือนแต่ก่อนแค่นั้นเอง ช่วงนี้งานมันเยอะแหละ แม่เขาก็ทำดีที่สุดแล้ว ถ้าบิวอยากให้เขาเข้าใจเราอะเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ ฉันไม่สบายใจอ่ะเจ๊เรื่องอัมเบรอ่ะคิดดูแล้วฉันว่ามันหนักไป ฉันกลัวลูกไม่ไหวอ่ะ แต่เอาจริงฉันก็กลัวมันน็อกเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันนะเนี่ย เอาไงอะให้ฉันโทรหาคุณแก๊ปเลยไหม คิดว่าจะโดนด่าแล้ว ไม่ใจฉันด่าอะไรเล่า ฉันเป็นผู้จัดการนะเว้ย ไม่ใช่เผด็จการซะหน่อย ไปดูแลลูกแกนู่น เดี๋ยวมันน้อยใจ ไป ขอบใจนะเจ๊ขอบใจนะเจ๊ สวัสดีค่ะคุณนุ่น ค่ะ ใช่ ฉันว่าจะไปทำอะไรรับหลังแน่เลยอ่ะ พี่ปาบิวไม่มาอีกเหรอผมหาไม่เจอเลยอะ นั่นดิ พี่ก็หาไม่เจอเลยยายตูนก็ไม่รับสายพี่เนี่ย เลทเป็นชั่วโมงแล้ว จะซ้อมเต้นทันได้ไงวะ
ดีต้อนรับกลับเข้าสู่ไลฟ์ของบิวนะครับ วันนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะผมรู้ว่าทุกคนหิวแน่นอนตอนนี้บิวก็เลยมีอะไรอร่อยๆมาแนะนำนะครับผมชะดาเมนูใหม่จากบอสเบอร์เกอร์นะครับกุ้งชิ้นโตหวานกรอบเด้งกรุบป้อนทุกคนกัน ใน ดีก รั ว่า บงานแซ่บ กินเลยพร้อมกันนะครับ มึงทำแบบเนี้ยมึงเอาเบอร์เกอร์กุ้งมาตบหน้ากูเหรอพี่กัสเลยมา อีเจกัสมันแพ้กุ้ง ยังไงก็กินเบอร์เกอร์กุ้งไม่ได้ ลูกค้ายังไงก็ไม่เอากัสอยู่ดี กูเทงานตั้งกี่งานนะเพื่อไม่ลูกมึงไปสอบอะแล้วกูไม่เคยคิดรับงานเดี่ยวให้กัสมาเลยนะเว้ย อีเจ คุณแก๊ปบอกฉันหมดละว่าเจไปซอกแซกกับคุณนุ่นออมเบรวันที่ไลฟ์อะใช่ปะหืม อุ๊ย มีคุณแก๊ปเป็นเอเจนซี่ แต่เสือกเอานำบัตรไปให้คุณนุ่นโดยตรง คิดอะไรอยู่อะ กูกลัวงานมันหลุดอะมึงสองคนแม่ลูกหมดแต่ยึกยักกันน่ะ กูก็รีบติดต่อคุณนุ่นไปก่อนดิ อ๋อเหรอ แล้วที่บอกว่าเป็นห่วงบิวอย่างงู้นกลัวบิวน็อกบลาบลาบลาตอแหลเหรอ เริ่มแล้ว เจ้แม่งเป็นเหมือนที่พี่คุณพูดไม่มีผิดเลย เฮ้ยนี่กูกลับมาขอโทษมึงแล้วเนี่ยแต่กูเจอแบบนี้เข้าไปกูพูดไม่ออกว่ะ เจ้ก็ไม่ต้องพูด แล้วก็อย่าหักหลังฉันอีก เพราะถ้าครั้งหน้ามีอีกนะเจ้ฉันไม่เกรงใจแน่ๆ อีตูน สักวัน มึงกับกูก็ต้องแยกกันไปรับงานเดี่ยวให้ลูกมึงกันอยู่ดี มึงก็รู้ว่าไอ้คู่วายมันขายเป็นแพ็คคู่ไปตลอดการไม่ได้หรอกนะอีตูน นั่งไม่เป็นไร โหพี่ลูกปลาผมว่าจะหาโอกาสคุยกันหลายทีแล้ว พี่จำผมได้ไหมครับ 5 ปีที่แล้วที่ AC นี่เราเป็นเด็กเอซีด้วยเหรอ พี่ปาทะเลาะกับพี่ตูนเหรอ แต่ไม่มีอะไรแล้ว รีบไปซ้อมต่อนะแล้วไป พี่ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมขอคุยกับไอโยหน่อย คุยอะไรวะ เป็นเด็ก AC เมื่อ 5 ปีที่แล้วคืออะไรอะค่ายเดียวกันเหรอ มีบุหรี่ปะมึงเหมือนเดิมเลยว่ะ ตอนอยู่โรงเรียนเป็นไง ตอนนี้มึงก็เป็นงั้นน่ะ กูแนะนำเหมือนเดิมโคตรโสมมึงเถอะเป็นดาราแล้วเนี่ย หล่อขึ้นเยอะเลยนะ จะหล่อไปถึงไหนวะ ต้องขอบคุณมึงแหละ ที่ชวนกูไปแคสข้าวมงให้ปลาด้วยกันน่ะ อะไรเนี่ย เป็นเพราะการแสดงของมึงล้วนๆมึงแสดงเก่งกว่า ก็ต้องผ่านอยู่แล้วปะ มึงไม่โกรธกูแล้วใช่ปะที่กูได้งานนั้นน่ะ ไอ้ควาย ตอนนั้นกูก็ยังเด็กปะก็งี่เง่าเหวี่ยงมึงไปเท่านั้นเองอะจริงๆแล้ว พี่ปาก็เลือกมึงเองด้วย ไม่ใช่ความผิดมึงเนี่ย ได้ยินงั้นกูก็สบายใจ ไว้ไปแดกเหล้ากันมึง ชวนกูนี่นะ เอาดิ ใครเขาจะกล้าไปแดกเหล้ากับซุปตาล่ะครับ กูก็เพื่อนคนเดิมแหละไอ้โย มีอะไรมึงก็บอกกู คิดถึงตลอดนะเว้ย 1 2 3 4 5 และ 6 7 8 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยว 7และ เดี๋ยวแป๊บลูกแป๊บบิว เดี๋ยวแม่ขออีกครั้งได้ไหม เอาช้าๆลูกพอดี พี่จัดเขาตามไม่ทันอ่ะ เนาะ ได้ อี ค ก รับ ทีเนาะ มึงแม่ใคร เต้นก็เต้นไม่ได้ ร้องก็ร้องยังไม่ได้ แหม ถ้าเก่งมากอะนะคะ ไปเปิดคอนเสิร์ตเดี่ยวกันเลยค่ะ นะคะ พี่ซ้ำคนเดิมก่อนก็ได้ ดูไปพักเถอะ ไม่ได้สิการ เราเป็นพาร์ทเนอร์กัน ก็ต้องทำงานด้วยกันสิ เรื่องอะไรเจ้ถ้าใครที่ซ้อมไม่ได้ก็ซ้อมไปสิ
เรื่องอะไรฉันจะให้ลูกของฉันเหนื่อย แม่ เดี๋ยวบิวขอเต้นกับพี่กัสก่อนนะครับ แม่ช่วยรอหน่อยนะ เห็นไหม บางทีผู้จัดการก็คือกันเองนั่นแหละค่ะปัญหา มา คือบางทีผู้จัด ห การ นึ่ เนี่ย งสองสามและสี่ห้าหก บิวเป็นอะไรไหมลูก ขอโทษ เจ็บไหมเจ็บตรงไหน ลองดูก่อน โอ๊ยอีเจ๊เพราะมึงนั่นแหละลูกกูถึงเจ็บตัว ถ้าลูกกูเป็นอะไรเมื่อไหร่นะมึงจ่าย เข้าใจปะ แม่ แม่หยุดตีกันได้ปะ พี่กัสกลับห้องกันเถอะปะ ให้คนมาดูข่าวกันไหม ไม่เอาอ่ะ บิวไม่อยากอยู่ตรงนี้ เด็กไม่ได้อะไรกัน เพ เลย ราะ นะ มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละวุ่นวายหนึ่ง วอร์บิเกน บิวไม่สบายใจอ่ะพี่กัสแม่เขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาตั้งนานอ่ะ ไม่น่าต้องมาตีกันเพราะเรื่องแบบนี้เลย พี่น้องกันตีกันอ่ะ เดี๋ยวก็ดีกันได้นะดูอย่างพวกเราสมัยก่อนดิมีวันไหนบิวไม่งอนพี่บ้างอ่ะ แต่ถ้าเขาไม่ดีกันนะบิวกลัวโดนจับแยกคู่อ่ะพี่กัส พี่จะไม่ยอมให้เรื่องของเราพังเด็ดขาด งานเดียวเหรอ ยิ้มได้แล้ว ยิ้มอีก ไปทำงานไป นี่ไม่ได้กินข้าวฝีมือแม่มานานแล้วเนี่ย บิวแม่รู้ว่าช่วงนี้แม่งานยุ่งมาก เอางี้ไหมเดี๋ยวแม่จะให้ใน1 อาทิตย์เนี่ย เรามีวันแม่ลูกด้วยกัน แม่จะลงตารางไว้เลย โอเค โอเคครับ พูดถึงเรื่องลงตาราง ทายซิว่าบิวจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ของใคร พี่เอาสกินเหมือนพี่ปั้นเหรอนะแม่ ใช่แล้วล่ะจ้า แม่รู้แล้วเขายังมีเล่น Top Spender ด้วยนะ แฟนคลับ10 คนแรกที่จ่ายเงินเยอะที่สุดจะได้โฟโต้บุ๊กที่มีลายเซ็นของบิวด้วย ลายเซ็นบิวแล้ว พี่กัสแต่แม่ ตึง อืม พี่ปาเขาจะไม่วีนเอาเหรอ บิวอีเจ้นั่นน่ะเขาดีลออมเบรไว้ ถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ดิ สรุปคือเอาคืนกันไปมางี้เหรอ แม่เป็นเพื่อนกันนะ ตีกันไปมาแบบเนี้ย สนุกเหรอ ลูกค้าเขาจิ้มลูกมาเองแล้วยิ่งมี Top Spender ด้วยเนี่ย ยิ่งต้องรับเลย อันเนี้ยนะ ถ้ามันขายดี ลูกค้าเจ้าอื่นๆ เนี่ยเขาก็อยากจะมาจ้างบิวอีกหน่อยอะลายเซ็นของบิวก็จะมีมูลค่ามากๆบิวจำรางวัล The Greatest Y ของ Y Galaxy Award ได้ไหมลูก ที่พี่ๆเขาได้อะรางวัลนั้นไม่ได้เป็นคู่ แล้วปีหนึ่งอะได้แค่คนเดียว ถ้าลูกไม่มีงานไม่มีกระแสเลยอะจะได้ยังไงจำไว้นะว่ารางวัล The Greatest Y คือความฝันที่สูงสุดของบิว ถ้าอยากได้ก็ต้องสู้ไหม 8 อันนี้มาอันนี้มาอันนี้ อีเจถ้ากัสมันเต้นไม่ได้สักทีนึงอะให้กัสมันเต้นฟิวๆอยู่ข้างหลังไหมแล้วก็ให้บิวเต้นกับแดนเซอร์แทนโอเคปะ ไม่เอาอะอย่างนี้เดี๋ยวลูกมันก็เด่นอยู่คนเดียวไงยังไงครับมันทำได้อยู่แล้วทำอย่างนี้มัน อี เป็น เจ อย่างนี้ ก็เพราะว่ามึงดื้อนี่ไง ทำ คอนเสิร์ตมันถึงจะล่มอะเข้าใจปะ ก็ถ้าเกิดกูดื้อมากอ่ะก็ไปจัดคอนเสิร์ตแยกกันเดี่ยวกันไปเลยโอเคไหมมึงก็รู้ว่าการมันเต้นห่วยร้องห่วยมึงจะมาทู่ซีทำคอนเสิร์ตกับกูทำไมฮะ
มึงก็ดูท่ามันซีว่ามันไปทำยังไง เด้ออย่างนั้นแหละเว้นเหมือนกับหมา โอ้ย มึง ตาย เต้น ตาย ต่อ ตา สิ ย มึงจะ ตาย ทำไมล่ะ ตาย พูดอะไรกันอ่ะ รักษาใจผมบ้างได้ปะวะ รู้ห่วย รู้ไม่เก่ง ก็พยายามอยู่นี่ไง สัตว์เฮ้ย อืมข่าวเร็วเนาะฉันชอบความกระดึบมา มึงอย่าบอกใครนะว่า กูมาแดกเหล้าที่ทำงานอะ เออ มึงรู้ปะพี่ลูกปลาโทรหากูเมื่อคืน บอกว่าให้เพิ่มเพลงเดี่ยวมึงอะให้ได้เท่ากับน้องบิว เชื่อแบบ กูแม่งแก้แล้วแก้อีกไม่จบไม่สิ้นสักทีอะแข่งกันอยู่นั่นแหละ แม่เรื่องพี่กัดอะบิวว่าคีย์เพลงมันก็สูงเกินไปสำหรับพี่กัดจริงๆอะจังหวะมันก็เร็วเกิน ถ้าบิวไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนก็ตามไม่ทันเหมือนกันแหละ เนี่ย แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าทำไม่ได้ทำไมไม่เปลี่ยนกัน บิวว่าพี่กายเขาคงเกรงใจพี่โยอะพี่ป่าเขาสั่งเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เยอะแล้ว คิดว่าจะทำอะไรก็ได้เหรอ คิดว่าจะเปลี่ยนโชว์ก็ได้เหรอ อะไรของมึง กูไม่ได้ทำค่ะ กูคนจริงค่ะ พูดอะไรไว้กูต้องทำให้ได้ แม่แต่มันก็ดีแล้วป่ะพี่กายเขาร้องเต้นได้ดีขึ้นอะ ดีอะไรล่ะบิว เสียงก็จม เต้นก็เหนื่อย อุตส่าห์ดันทุลังซ้อมจนขาแพงขนาดนี้อ่ะลูก แต่ทุลังอะไร ระวังปากมึงหน่อยนะ ถ้ามึงรู้ว่าลูกมึงห่วยแล้วมึงเอาลูกมึงลงตั้งแต่แรกนะ เรื่องมันก็คงไม่แย่ขนาดนี้หรอก มึงเกินไปแล้วนะไอ้ตูนเกินไปแล้วนะ มึงจะเอาเหรอ ตูนเกินไป คนอื่นก็เห็น พูดห่วงเหรอ มึงนั่นแหละ ผมเปลี่ยนเอง ผมให้ทางดนตรีเขาเปลี่ยนคีย์เอง ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้แจ้งใครก่อน มึงเสือกอะไรอ่ะ พี่กัดไม่เอาไม่เอา มึงมีหน้าที่คิดงานก็คิดให้ดีเถอะมึงต้องยุ่งเรื่องของกู ผมก็ทำเพื่องานอยู่นี่ไงครับ ในเมื่อคุณเครียด คุณทำไม่ได้ ผมเลยจำเป็นต้องปรับ ถ้ามึงกับกูไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะมึงจะทำอย่างนี้ปะแล้วถ้าเป็นศิลปินคนอื่นอ่ะ มึงจะหักหน้าเขาอย่างนี้ปะ ใจเย็นก่อนนะกัดลูก หักหน้าอะไรกันล่ะลูก ผมทำเพื่ออยากช่วยคุณกัดนะครับ ผมสงสาร ไม่ต้องสงสารกู ทุกคนนั่นแหละ เรื่องนี้เครียดจัง พี่ วะ กัด ผมขอตัวนะครับ เรื่องให้พูดก็เยอะแยะ โอ้ มึงนั่นแหละ บิวขอโทษนะพี่ คือบิวเป็นคนเอาเรื่องพี่ไปปรึกษาแม่ตูนอะแล้วพี่โยคงได้ยินก็เลย พอเถอะกูมันตัวปัญหาเองอะ ไม่ใช่อย่างนั้นพี่กัด ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ แล้วพูดรับหลังทำไมอะถ้ากูมันตัวปัญหามากอะนะ ไม่ต้องยุ่งกับกู มึงทำดีลให้หน้ากล้องก็พอ พี่อย่าพานดินี่เขาก็ช่วยพี่กันอยู่นะเขาอยากให้งานมันออกมาดีทั้งนั้นน่ะ ช่วยว่ะขอโทษ ไม่เป็นไร ใครบอกอาชีพนี้มันง่ายวะ โคตรอยากให้มาลองทำดูเลย ต้องแฮปปี้เพื่อคนอื่น ทั้งที่ตัวเองมันโคตรหนัก โคตรกดดันเลย ถ้ามันหนักอะก็อย่าแบกไว้คนเดียวดิอย่าใจร้ายกับตัวเองนะ ขอโทษนะ ไม่รู้ช่วงนี้พี่เป็นอะไรอ่ะ คิดแต่อะไรลบๆนี่แค่อยากทำให้ได้อ่ะ พอมีคนมาช่วยก็มองเขาหักหน้าเราแล้วพี่ยิ่งดูไม่เก่งไปใหญ่ มีอะไรก็ระบายกับบิวบ้างดี
บิวเป็นแฟนพี่นะ พี่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ไม่ต้องทำตัวเก่งกับบิวเลยอ่ะใช่ไหม ใช่ นี่พี่ต้องโดนคอมเพลนเรื่องโยอีกกี่รอบอะ คือผมทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วพี่ ด้วยการที่มึงไปเปลี่ยนคีย์เพลงน้องเขานะ ถ้าน้องเขาร้องไม่ได้อะทำไมมึงไม่เอาน้องเขาไปอัดเสียงทำมอเตอร์จูน แล้วก็ให้น้องเขาลิปซิงค์ขึ้นไปดิ แต่พี่ครับ คือพี่ปาบอกกันไม่ยอมอ่ะพี่ มันต้องลองเองให้ได้ มึงแม่งไม่โปรเลยวะนี่มันไม่ใช่คอนเสิร์ตโรงเรียนนะเว้ย เอาจริงโยมึงไหวไหมเนี่ย ถ้าไม่ไหวบอกกูนะเว้ยกูได้ให้คนอื่นมาทำแทน เจผู้จัดการจ้า ผู้จัดการของน้องน็อตจ้า หักหน้าแรงมากเนี่ยคืออะไรอ่ะพรีเซนเตอร์ที่ไม่ไปรับปะเพียวสกินออมเบร นักแสดงซีรีส์วายที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตอักษรย่อกอร้องเต้นไม่ได้โดนผู้จัดการกดดันจนกลับไปติดเหล้าพานใส่คู่จิ้นตัวเองลงไม้ลงมือไม่หวานเหมือนกับตอนออกกล้องใครยังไม่รู้ว่าเป็นคู่จริงอีกก็กลับไปเช็ค IQ ดูบ้างนะคะ ทุกคนครับ ตอนนี้มีคนแอบอูซ้อม เดี๋ยวเราไปลากเขามาซ้อมดีกว่าพี่การมาซ้อมเร็ว เฮ้ยอยากดูพี่การซ้อมใช่ไหม ไว้ดูวันอื่นนะครับ วันนี้บิวไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย มึงใช่ไหม เจ้ฉันจะไปตัดสรู้ได้ยังไง ว่าตอนฉันไลฟ์อยู่อะกัสมันจะทำเหล้าตก คิดว่าฉันกับบิววางแผนเหรอเรื่องนี้น่าจะขายออกนะลองไปขายดีไหมเอาไหมดีไหม มึงเลือกเองนะอีตูน มึงเริ่มเองนะ เริ่มอะไรเจ้ฉันโคตรเหนื่อยกับเจ้เลยนะพอสักทีเหอะเจ้ไม่คิดเหรอว่าบิวมันก็จะเดือดร้อนเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวอีบิวมันได้เดือดร้อนมากกว่านี้แน่ มึงคอยดู อีเจ้หมายความว่ายังไงอีเจ้ โอ้ เพราะเป็นแบบเนี้ยแฟนๆเขาแห่กันไปอุดหนุนออมเบรจนยอดพุ่งไม่หยุดเลยค่ะ โถอีเจ้เขาซื้อเพราะเขาสงสารหรือเปล่า มันน่าภาคภูมิใจมากเลยเนาะ ค่ะ เครียดน้องเป็นศิลปินอย่างเงี้ยแล้วจะพูดกันเนี่ย สวัสดีค่ะ อ๋อ ซอยซังเหรอคะ น้องบิวดื่มทุกวันเลยค่ะ ไลฟ์วันเสาร์นี้บ่าย 2 แม่ วันเสาร์ซ้อมเต้นกับพี่กัดไม่ใช่หรอ ว่างค่ะ น้องบิวคนเดียวใช่ไหมคะ โปรดักต์เรามันเพื่อสุขภาพอะนะคะ น้องการก็คงไม่เหมาะอะค่ะ อ๋อใช่ค่ะเข้าใจค่ะ ทางเราก็ได้ยินเหมือนกัน น้องเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ แรงมากอะ แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เลือกน้องบิว เอาบิวช่วยแม่คุกหน่อยเร็ว ได้ครับแม่ ๆ ซอยซัง นมถั่วเหลืองผลิตภัณฑ์พัชไลท์พี่ตูนสวัสดีครับ กัสมาได้ไงลูก ผู้จัดการเก่งๆ
เขาก็ต้องจัดการในทุกอย่างสิจ๊ะ ไม่เห็นจะยากเลย แค่เอายอดท็อปสเปนเดอร์ของออมเบรล่าสุดไปเจรจา ลูกค้าก็แทบจะเชิญมาไลฟ์ด้วยกัน ไปกัสกลับห้องเรากัน เดี๋ยว ต้องแยกห้องเลยเหรอพี่ เอ้าหนูลูก ต้องแยกสิจ๊ะ คุณกัสยอดท็อปสเปนเดอร์ทั้ง200,000จะมาอยู่ห้องเดียวกับคุณบิว120,000ได้ไงอะ อีเจ มึงจะทะเลาะกับกูไม่ว่า แต่มึงอย่ามายุ่งกับลูกกู ปวดหัวเนาะ พอได้ไหมเนี่ยพี่ปาพี่ตูน ปวดหัว ถ้าไม่แคร์กันเองอ่ะ ก็แคร์พวกผมบ้างเถอะ ยังไงก็ต้องได้ทำงานด้วยกันอีก ที่จะมาทะเลาะกันแบบนี้ทุกครั้งไม่ได้นะ เราเจอกัน ไม่มีอะไรลูก พี่ทะเลาะกับเจ้ไม่ได้ทะเลาะกับกัส อ่ะ ก่อนไป เอาบราวนี่ไปกินด้วยนะจ๊ะ แฟนคลับเขาเอามาให้ นี่จ้ะ ขอบคุณครับ เชิญหน้าเซตได้เลยครับ นะครับ โห แต่งตัวเล่นเทนนิสเนาะ ซอยสร้างผลิตภัณฑ์นมถั่วเหลืองพาสเจอร์ไลท์กินแล้วสุขภาพดีเหมือนบิวแน่นอนครับ เดี๋ยวน้องบิวอาจจะต้องไลฟ์เดี่ยวไปก่อนนะครับ ใช้สคริปต์เดิมได้เลยครับ ทำไมอะพี่เกิดอะไรขึ้นอะแล้วพี่กัสอะ กัสเป็นอะไรลูกกัสตามมายังไงมาหน่อยใครก็ได้กัส หายใจเข้านะคะหายใจเข้าลึกๆช้าๆนะคะใจเย็นๆนะ ใครมันจะไปทำได้วะพี่ แม่ไป บิวไม่ได้ลูก เราต้องถ่ายก่อน เราต้องไลฟ์ให้จบ ไม่งั้นเขาฟ้องเราได้ ค่อยๆนะ ดีขึ้นยังเนี่ย คนเก่ง ขอบคุณนะ ที่ไลฟ์แทนพี่อ่ะ ถ้าเลือกได้อ่ะ บิวไปโรงพยาบาลกับพี่แล้ว ดีที่พี่พกยาพ่นเอาไว้ ก็เลยไม่เป็นไร แล้วนี่ทำไมอยู่ๆมีอาการฮะ กินอะไรเข้าไป ก็กินแค่ขนมของแฟนคลับที่พี่ตูนให้มา บราวนี่อะนะ แน่ใจนะ ข้าวกลางวันนี่ดูดีหรือเปล่าว่าไม่มีกุ้งอ่ะ ไม่มี เชี่ยมีกุ้งแห้ง แล้วมาอยู่ในเบานี้ได้ไงวะ ฮัลโหลพี่กัสมันมีเปลือกกุ้งในบราวนี่จริงด้วยพี่บิวว่าต้องมีคนจงใจใส่ไปให้พี่แพ้แน่เลยอ่ะ แล้วบิวก็เดาได้ด้วยว่าเป็นใคร อะไรนะ ตีกันเหรอ ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวบิวรีบไป มึงเข้าใจไหมเนี่ย ไอ้กัสมันตายได้เลยนะเว้ย พี่ปาใจเย็นก่อนนะพี่ ฟังบิวก่อนนะครับ คือแม่ตูนเขาไม่รู้จริงๆนะว่าวันนี้พี่กัสไปไลฟ์ด้วยอ่ะ แกมาช้าไปบิว แม่แกสารภาพทุกอย่างให้ฉันฟังหมดแล้ว แม่เห็นบิวคุยไลน์กับกัส บิวแม่ขอโทษ คือแม่ไม่รู้จริงๆ ว่ากัสเขาจะแพ้ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล ขอโทษ มึง2 คนกลับไปปลอบกันที่บ้าน2 แม่ลูกไป แล้วก็ทำคอนเสิร์ตให้มันจบๆไป แยกย้าย แล้วไม่ต้องกลับมาเจอกันอีก ฉันรู้ว่าฉันผิดเจ๊ฉันรู้ และฉันก็รู้ว่าเจ๊กำลังโมโหอยู่
แต่เจ๊อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรได้ไหม มึงตัดสินใจตั้งแต่มึงเอาบราวนี่นรกมาวางยาลูกกูและไอ้ตูน มึงออกไป ป่ะลูก บิวขออยู่ดูพี่กัดนะพี่ มึงด้วย ทำไมอ่ะ พี่จะทะเลาะกับแม่ตูนก็ทะเลาะไปดิ แต่พี่ไม่มีสิทธิ์ห้ามบิวดูแลพี่กัดนะ บิวกับพี่กัดเราเป็นแฟนกันนะพี่ แฟนเหรอ แฟนปลอมๆมาเหรอ ไม่จริงใช่ปะ เรื่องที่ให้โกหกอันแรกแน่เลยว่าผมปิดความลับเก่ง ไม่จริงใช่ปะพี่กัด บิว จริงใช่ไหมบอกบิวมาที่เพื่อนไม่จริงอ่ะ พี่ปาเขาวางแผนไว้จริงๆบิวแต่บิวฟังพี่ก่อนนะ ทุกอย่างที่พี่ทำกับบิวอะ พี่ทำอย่างนี้กับบิวได้ไงวะ พอบิวกัดมันป่วยอยู่อ่ะ กลับไปแล้วไป พี่ก็พูดได้ดิ ลองมาเป็นบิวดูป่ะไหนบอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไงวะทำอย่างนี้กับบิวได้ไงอะมาปั่นหัวบิวเล่นได้ไงวะมันเล่นกับความรู้สึกบิวอย่างนี้ได้ไงอะ บิวฟังนะ ถ้าบิวจะด่าพี่เนี่ย บิวต้องด่าแม่บิวด้วยนะ ร่วมมือกันแต่แรกที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เริ่มเลยไหมใช่ไหม แม่ว่าแม่จะบอกบิวแล้วแหละลูก ถ้าบิวไม่ยอมอ่ะ ห้ามฝืนนะ ห้ามทำอะไรบิวเด็ดขาด เข้าใจปะ แกต้องให้มันเชื่อให้ได้ว่าแกรักมันจริงๆ ถ้าอยากอยู่วงการนี้ให้ได้ ก็อยู่กันแบบนี้แหละ เจ้บิวมันดูเครียดมากเลยอ่ะ มันลอยอยู่ในรถเนี่ย ฉันกลัวมันรู้เรื่องมากเลยว่ะ นี่ ตอนเวลาลูกมันเรียน acting เนี่ย มันตั้งใจดูบ้างปะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันแล้วกัน กัสมันชอบผู้หญิง อะไรของมึงเนี่ย พี่ปาบิวหนีไปแล้ว เห็นไหมล่ะ กูบอกเลยให้มึงเล่นสั้นๆ กระชับ กัสตามบิวไปนะลูก พี่ไม่อยากให้บิวเสียใจจริง ใช่ แล้วห้ามบิวรู้เด็ดขาด จนกว่ากัสกับบิวจะกลายเป็นคู่วายอันดับหนึ่งสยาม ว ประ ง เทศ การ เข้าใจไหม บันเทิงมาก แต่บิวรู้ปะว่าบิวดูมีความสุขมากๆเลยนะกับกัส แม่ก็เลยไม่ได้พูดอะไร เรื่องมันมีแค่นั้นจริงๆ ความรู้สึกที่กัสมีให้บิว สงสารกัส มันเป็นเรื่องจริง ไม่สงสารบิว มันไม่ใช่เรื่องหลอกลวงเลย เชื่อแม่นะ ที่บิวมีความสุขอะมันเป็นของปลอมไปแล้วปะ ไม่ ที่ทำทุกอย่างอะทั้งหมดเนี่ย เพื่อกระแสใช่ แม่ขอโทษสำหรับทุกอย่างบิว แม่ขอโทษสำหรับทุกอย่าง บิวจะให้แม่ทำยังไง แม่ทำได้หมดแม่สัญญา แม่จะทำทุกอย่างแม่สัญญา แม่สัญญาจริง แม่จะให้บิวเชื่ออะไรอีกวะในเมื่อแม่ทำลายไปหมดแล้วอะ ๆไม่ต่างกับพี่คูณเลยลูก ถามหน่อย ที่ผ่านมามีอะไรจริงบ้าง บิวจ้าบิวลูก หนูอยู่ในวงการบันเทิงเนาะ ไม่มีใครเขาชอบเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ ยิ่งเรื่องมันปลอม ยิ่งเรื่องมันแซบคนเขาก็ยิ่งชอบจ้ะ สู้ๆนะ ถ้าวงการมันเหี้ยขนาดเนี้ยบิวก็ไม่อยากอยู่แล้ว อีเจ้มึงเหี้ยมากเลยนะ เฮียมาเฮียกลับไงน้องสาว เดี๋ยว
จะไปไหนเนี่ยแกเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ บิวเจ็บกว่า ชื่อเรื่องสงครามผู้จัดการ เรื่องเกิดจากผู้จัดการ แต่คนที่ได้รับผลกระทบ กลับไม่ใช่แค่ผู้จัดการ แล้วอย่างนี้ มันแฟร์ไหมครับ แกลองคิดดูนะเว้ยไอ้กระแสคู่จิ้นมันคงพีคสุดได้แค่นี้มั้งล่ะ ผมก็คนนะพี่ มึงอะคนแต่มึงไม่ใช่คนธรรมดาไง มึงเป็นคนของประชาชน ใช่ครับ คนในคลิปคือบิวเองครับ ได้ไงวะบิวมึงทำเหี้ยกูอย่างนี้ได้ไงฮะบิวใจเย็น มึงเลิกบ้าจะไรตูนกูไม่รู้เรื่อง กูไม่ได้ท ไม่รู้แหละ ในงานมีคนเล่นยาด้วย ให้กัสซวยติดกูขึ้นมา ผมไม่เกี่ยว โอ้ยกรีดฉันกราบคนเขียนบทมากคือแบบเป็นเรื่องที่ดูแล้วอึดอัดนะดูแล้วแบบมันไม่มีอารมณ์แบบจะยิ้มได้เลยอ่ะคือมันแบบมีแต่ความแบบอึดอัดมีแต่ความเครียดตามตัวละครตามนักแสดงคือสุดแบบมันจริงเกินไปอ่ะคือเขาก็คือคนเขียนบทหรือถึงตัวชีวินเขายังจะเอาเรื่องจริงทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นในวงการบันเทิงมายำรวมอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวในหลายๆประเด็นนะแล้วก็สอดแทรกเข้ามาเล็กบ้างเนื้อใหญ่บ้างอย่างเงี้ยแล้วแบบตามสไตล์ของเขานะซึ่งสำหรับเราคือแบบโหมันจริงทุกตรงเลยอ่ะแล้วยิ่งสำหรับยิ่งเราเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราได้ยินข่าวอะไรมากขึ้นขนาดเราไม่ได้เป็นศิลปินเองนะเอารู้สึกว่าความรู้สึกคือมันมีอย่างนี้จริงๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะแบบมันไม่ใช่ทุกอย่างเกิดคนคู่เดียวนะแต่มันก็คือแบบหรือไม่ได้เกิดทุกอย่างเกิดในคนเดียวแต่มันหลายๆอย่างจะกระจายคู่กันเลยแต่มันถูกยำมาอยู่ในคู่นี้คู่เดียวอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถามว่าโอเคซีรีส์มันกำลังให้อะไรเรามันก็ให้เห็นในมุมมองเหมือนกับเป็น behind the scene แล้วกันเหมือนเป็น behind เบื้องหลังของวงการบันเทิงอีกทีนึงว่าจริงๆวงการบันเทิงมันมีอะไรบ้างเนาะเราได้เห็นตอนน็อตกับปั้นไปแล้วในเรื่องแรกเนาะอย่างอารมณ์แบบว่าการปล่อยข่าวเพื่อที่จะเหมือนกับว่าให้นักข่าวมาเยอะๆเพื่อจะลดอะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยสำหรับอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ที่เรากำลังเหมือนกับว่า react กันอยู่มันก็จะมีการแบบปล่อยข่าวนู่นนี่นั่นออกมาอะไรเงี้ยทำไมเราก็จะมีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายจริงๆก็คือทุกอย่างมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังหมดเลยมันมีวงการบันเทิงในการที่จะบอกเขาเรียกว่าวงการบันเทิงแล้วกันคือเขามีจุดประสงค์ในการที่เขาต้องเลือกปล่อยข่าววันนี้สร้างกระแสวันนี้ทำข่าวแบบนี้เพราะอะไรคือมันไม่ใช่เหมือนกับว่าทำลวกๆอ่ะแต่มันคือการตั้งใจทำแล้วเรื่องนี้มันทำให้เห็นว่าเนี่ยทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันมีความตั้งใจของมันไม่ใช่แบบอยู่ดีตัวละครมันจะคิดได้เองทำได้เองมันมีคนบอกมีคนสั่งมีคนไกด์มันมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง EP เนี่ยพูดเลยว่ามันคือการเปิดฉากสงครามอย่างเต็มรูปแบบนะครับสงครามที่มันเกิดจากผู้จัดการและเรื่องก็ทิ้งท้ายว่าแต่พอเกิดจากผู้จัดการมันกระทบไปหาคนอื่นเราจะเห็นว่าที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยความทะเลาะกันของตัวลูกปลากับการ์ตูนเนาะซึ่งมันไม่ใช่เหมือนกับว่าใครมันไม่ดีหรือไม่ดีจริงๆมันเทาทั้งคู่เลยนะมันแย่ทั้งคู่มันเหมือนกับแบบทุกคนมันเหมือนมีโครนใส่กระเป๋าเอาไว้วันเนี้ยฉันยังไม่ได้ใช้โครนของฉันหรอกฉันก็สะพายกระเป๋าอยู่ดีแต่วันหนึ่งเธออย่ามามีเรื่องกับฉันนะฉันพร้อมจะเอาโครนใส่เธอโยนใส่เธอไปเลยความรู้สึกคือมันเหมือนกับที่เราพูดใน EP ก่อนว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันคืออยู่กันด้วยเบเนฟิตมันฉาบฉวยมากความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้อยู่กันด้วยแบบพี่น้องจริงๆไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆมันอยู่กันด้วยผลประโยชน์แล้วพอวันหนึ่งผลประโยชน์มันไม่ลงตัวมันก็ทะเลาะกันแล้วจะเห็นว่าต้นเหตุของความรู้สึกนะอ้างว่าแคร์เด็กห่วงน้องนะจริงๆมันคือการช่วงชิงพื้นที่อะไรบางอย่างมันคือการที่ต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างมันต้องการที่ให้ลูกตัวเองรักลูกตัวเองก็จริงแหละแต่ลูกตัวเองมันจะมีความแบบไบแอสนิดว่าลูกฉันต้องดีกว่าลูกเธอลูกฉันต้องดังกว่าลูกเธอมันแบบมันสะท้อนมากว่าคู่จิ้นบางครั้งถ้าแบบจะไปรอดจริงๆเอาจริงๆนะคู่จิ้นแค่จะอยู่ในรั้วเดียวกันผู้จัดการเดียวกันยังคอนโทรลยากเลยซึ่ง EP เนี่ยทำให้เห็นว่าเห็นไหมเวลาคู่จิ้นทำงานด้วยกัน
กัสกับบิลเขาก็ไม่ได้บาลานซ์กันนะเขามีทั้งคนที่ทำเก่งกว่าเก่งน้อยกว่ามีคนที่ต้องการเวลามากกว่าต้องการเวลาน้อยกว่ามันอาจจะมีคู่จิ้นในวงการบันเทิงหลายคู่เลยถ้าเราสังเกตดูนะบางคู่บางคนแบบเป็นคู่กันคนหนึ่งรวยมากเลยอีกคนหนึ่งไม่ได้รวยนะบางคนหนึ่งก็ต้องทำงานใช่ปะคนรวยมากเขาก็อยากจะมีเวลามากขึ้นนะเขาดังก็จริงดังทั้งคู่เลยแต่เขาก็รู้สึกว่าฉันอยากได้เวลาเยอะขึ้นน่ะฉันไม่ได้เป็นคนอยากจะทำงานเยอะอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยฉันต้องการเวลาของฉันบ้างใครคนหนึ่งก็ฉันต้องการงานเยอะๆฉันต้องการเงินอยู่ฉันต้องเก็บเงินฉันไม่ได้รวยเหมือนเธอสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่บาลานซ์กันแต่เผอิญว่ามันอาจจะง่ายหน่อยเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีผู้จัดการเดียวกันมันก็จะง่ายที่ว่าผู้จัดการก็จะmanage เวลามีการตกลงคุยกันในภายใต้ค่ายของตัวเองว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแบ่งงานกันนะคนนึงไปรับงานเดี่ยวมากกว่าแล้วกันนะคนนึงรับงานเดี่ยวน้อยกว่าเดี๋ยวพี่จัดสรรเวลาให้แต่พอมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันมันเป็นคนที่เราผู้จัดการกันมันเลยเกิดเหตุการณ์ว่าฉันไม่ยอมเธอเพราะผู้จัดการมันเห็นว่าทำไมเธอดีกว่าฉันเธอด้อยกว่าฉันจริงๆเขาไม่ได้เคยถามเด็กเลยว่าเด็กต้องการอะไรมันจะมีฉากเหมือนกันว่าพี่การ์ตูนถามบิวตัวบิวเหมือนกันว่าบิวแบบบิวไม่ไหวแล้วบิวเหนื่อยแล้วบิวทำต่อไปไม่ไหวแล้วบิวอยากจะต้องการเวลาพักบ้างแต่พอการ์ตูนเขาเห็นแบบลูกปลาได้ดีกว่าเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ะฉันต้องมีบ้างแล้วพอจุดชนวนของการที่มันเป็นการทะเลาะกันเพราะว่ามันเกิดจากการที่การ์ตูนไปเห็นว่าลูกปลามีรับลมคมในลูกปลาไปเหมือนกับว่ามีดีลลับกับทางคนอื่นกับทางเจ้าของกิจการอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวการ์ตูนเองเขารู้สึกว่าเขาก็โดนทรยศเขาก็ต้องหักหลังเขาก็ต้องทำบ้างโดยที่ไม่ถามลูกตัวเองเหมือนกันเพราะทำบ้างมันก็ยิ่งน่าพอเวลาต่างคนมันต่างถึงเวลาตีกันอ่ะมันก็ไม่เคยยอมแพ้กันแล้วคราวนี้มันก็ต่างคนต่างใส่กันเข้ามาจนมันเกินระดับของความที่แบบศิลปินจะเข้าใจแล้วว่าศิลปินจะรับได้แล้วมันกลายเป็นผู้จัดการทะเลาะกันเองอ่ะแต่ถามว่าสิ่งที่ผู้จัดการทำอ่ะมันก็เรารู้สึกว่าฝั่งของลูกปลาทำอ่ะมันก็ถามว่าทั้งสองคนผิดทั้งคู่นะเพราะทำร้ายจิตใจศิลปินโดยการที่หลอกตัวบิวมาตั้งแต่ต้นเนาะว่าให้มันเป็นแบบคนรักกันเป็นสร้างความแบบให้มันมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องให้ตัวกัสไปหลอกบิวให้ว่ากัสรักบิวอย่างเงี้ยคือตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นลูกปลาทำคนเดียวนะเราก็มองว่าแบบสุดท้ายมันไม่ใช่ว่ะจริงๆอ่ะมันก็มีคนรวมหัวจมท้ายคือการ์ตูนก็ทำให้เกิดสิ่งนั้นด้วยขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ร้ายแรงที่สุดคือโอเคจะหลอกกระทบจิตใจอะไรก็ได้แต่สิ่งที่การ์ตูนทำอ่ะมันร้ายแรงไปกว่านั้นคือมันไปทำถึงเรื่องของการที่จะฆ่าคนคนนึงได้เลยนะคือการที่คนอาการมันแพ้บางทีมันรุนแรงมากๆอ่ะแต่คุณเกิดจะไปฆ่าคนคนนึงได้เลยอ่ะด้วยการที่คุณแค่มองว่าเขาเหมือนเขาจะมาแย่งงานลูกฉันอ่ะหรือเขาจะแบบเอาคือแค่ต้องการความดีเด่นหรือต้องการแบบหมั่นไส้อะไรบางอย่างอ่ะแต่คุณไปลงทำร้ายเด็กอ่ะครั้งที่ความเกลียดคุณจะไปลงกับลูกปลาหรือเปล่ามันแยกเรื่องไม่ออกแล้วไงว่าเรื่องมันเกิดอะไรมันถึงกลายว่าจุดแตกหักครั้งใหญ่เพราะนี่คือสิ่งที่การ์ตูนทำมันผิดจริงๆแล้วว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะลูกปลามันอาจจะยอมได้นะแต่พอมันเป็นการทำร้ายกันลูกปลามันก็ยอมไม่ได้แล้วคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบทะเลาะกันถึงแบบนี้แล้วเรื่องทุกอย่างมันก็แดงออกมาหมดสุดท้ายคนที่มันเจ็บคือเด็กมันต้องมาอยู่อะไรผู้จัดการทะเลาะกันแบบเนี้ยแล้วเราเห็นหลายครั้งแล้วที่เด็กก็ถูกเหมือนกับสุดท้ายเด็กมันเลือกไม่ได้อะเพราะผู้จัดการมาทะเลาะกันผู้จัดการต้องจับแยกกันไปแล้วก็ต้องพาเด็กตูเหลตูกังไปที่นึงอีกคนนึงก็พาเด็กตูเหลตูกังไปที่นึงแล้วประโยคของแบบตัวลูกปลาคือเด็ดมากอะวงการนี้มันต้องการความเฟกอะมันต้องการความอะไรที่มันแบบเป็นกระแสอะซึ่งเราก็ไม่อยากจะพูดแบบนั้นนะแต่สุดท้ายจริงๆที่เราเห็นกระแสต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียหรือว่าต่างๆเวลามันติดเทรนด์อะไรก็ตามเนี่ยมันก็มาจากข่าวที่มันไม่ได้เป็นข่าวดีทั้งหมดมันเป็นข่าวเทาๆไอ้ข่าวดีคนบางทีไม่ค่อยชื่นชมเลยหรอกดาราได้รางวัลมาศิลปินประกาศรางวัลคนมันไม่ค่อยดังไม่ชื่นชมก็ออกแค่ลงข่าวชื่นชมมันไม่เคยติดเทรนด์ Twitter หรอกหรือมันไม่เคยติดเทรนด์เรื่องดีๆเท่าไหร่หรอกเอาเป็นว่า190เป็นเรื่องไม่ดีที่เราติดเทรนด์น่ะและกระแสมันก็มาจากตรงนั้นแหละแต่ที่กระแสพวกนั้นมันมาเลยมันก็หายนะเขาถึงไม่ค่อยชอบกันไงเพราะว่าถึงกระแสมันดังก็จริงแต่มันมีกระแสกันมันกินได้ไม่นานการที่จะกินได้นานมันคือ performance มันคือความสามารถมันคือความดีงามของตัวนักแสดงเองแต่เรื่องมันก็ไม่จบว่ะเรื่องก็ขยี้ต่อแบบว่าให้เธอพยายามเท่าไหร่ให้เธอทำดีเท่าไหร่อ่ะสุดท้ายนะเหมือนกับที่เขาไปอยู่ที่บนดาดฟ้าจำได้ไหมที่กัสกับบิลเขาอยู่ด้วยกันแล้วกัสบอกว่าสุดท้ายอ่ะคือให้ทำดีพยายามแค่ไหนอ่ะมันก็แค่นั้นเพราะว่าทุกคนก็ตัดสินเราจากการกระทำแค่เล็กๆน้อยๆอยู่ดีแล้วเหมือนที่เขาบอกอะว่าอยากให้คนอื่นแบบเป็นอาชีพฉันบ้างเป็นอาชีพฉันแล้วอะอยากจะรู้ว่ามันเหนื่อยขนาดไหนมันต้องพยายามแค่ไหนคนมันไม่เห็นหรอกเพราะสุดท้ายคนทุกคนมันเห็นแค่เบื้องหน้าเนาะเราไม่ได้เห็นว่าเบื้องหลังเขาทำอะไรมาเราไม่เคยไปคิดแทนเขาหรอกว่าเบื้องหลังเขาทำยังไงซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแต่สิ่งที่
กัสกำลังพูดอ่ะมันก็สะท้อนเหมือนกันว่าจริงๆกัสก็มองอาชีพอื่นๆแบบตื้นเขินเหมือนกันจริงๆอ่ะมันจะมีประโยคที่เหมือนกับว่ามันเป็นประโยคที่เราเห็นบ่อยๆนะที่ดาราพูดว่าไม่รู้หรอกว่าดารามันเหนื่อยแค่ไหนศิลปินเหนื่อยแค่ไหนโอเคเข้าใจได้ทุกอาชีพเหนื่อยหมดแต่ทุกอาชีพก็มีความเหนื่อยเหมือนกันนะทุกอาชีพต้องแลกอะไรมาเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันเหนื่อยอย่างเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าดารามันเจอคนเยอะกว่าถามว่าทุกอาชีพเจอคนเยอะกว่าไหมก็เจอคนเยอะกว่าเหมือนกันมันมีเรื่องมันมีการเมืองมันมีอะไรต่างๆที่มันต้องเจอในสังคมการทำงานเหมือนกันนะแต่แค่สิ่งที่คุณโดนอ่ะมันกระทบต่อจิตใจมากกว่าอันนี้อาจจะเป็นอันนี้อาจจะใช่เพราะว่าพอเราเป็นดาราเป็นศิลปินเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นพับลิกมันเจอคนอีกเป็นล้านที่เขาไม่รู้จักเราแต่เขาพร้อมจะโจมตีใส่เราพร้อมจะด่าเราแล้วถ้าเราเก็บสิ่งนั้นมาแบบเขาจิตใจเราตรงๆแน่นอนอันนี้แหละคือสิ่งที่เราสึกว่าดารามันต้องแบกรับความเครียดตรงนี้มากกว่าอาชีพอื่นๆแต่ความหนักความเหนื่อยของงานอ่ะเราคิดว่าอาชีพอื่นมันมีเหมือนกันหมดแค่อาชีพอื่นเขาแค่ไม่ต้องมาเจอกับคนที่แบบโหไม่รู้กี่พันกี่ล้านคนที่ต้องมาแบบกระทบและเกี่ยวข้องกับเราแล้วก็มาว่าเรามาวิจารณ์เราได้อันนี้คือความแตกต่างแต่มันก็แลกกลับมาด้วยเบเนฟิตที่มันต่างกันนะงานที่มันต่างกันเงินที่มันต่างกันมันก็คือต้องเอาสิ่งนั้นไปแลกอ่ะคือคุณต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าคุณอยู่ในวงการนี้วงการบันเทิงถ้าคุณรู้อยู่แล้วคุณก็ต้องยอมแลกในสิ่งนั้นแต่ก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งนะศิลปินหลายคนก็มีความเก่งที่แบบบางคนเก่งมากเลยแต่เขาไม่ดังบางคนเก่งไม่มากแต่ก็ดังบางคนเก่งมากแล้วก็ดังมันก็มีหลายๆแบบเนาะแต่ทีเนี้ยยิ่งคุณดังคุณก็ต้องแลกกับการที่คุณมีผู้คนเห็นคุณมากขึ้นผู้คนพร้อมจะวิจารณ์คุณมากขึ้นแต่มันก็มากับเงินที่มากขึ้นโอเคเป็นดาราศิลปินเก่งพอๆกันเลย2คนนะแต่คนนึงเขาอาจจะไม่ได้ดังมากแต่เขามีความเก่งเหมือนกันนะแต่เขาก็โอเคเขาก็เหนื่อยเขาก็แลกกับงานแต่เราสึกว่ามันก็เหมือนกับอาชีพอื่นที่ต้องเหนื่อยแล้วก็แลกกับการทำงานมาเพื่อให้ได้เงินมาเนาะแต่เงินที่เขาได้มันก็ไม่ได้เป็นแบบจำนวนที่มันเยอะมากมันก็พอๆกับมันก็เท่ากับชื่อเสียงที่เขามีมันแต่พอชื่อเสียงมากแรงชื่อเสียงน้อยชื่อเสียงมากก็ขึ้นกับแรงวิจารณ์ที่เขาจะเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยนอกจากว่าเขาเป็นคนเลวจริงๆทำไม่จริงๆต่อให้ไม่มีชื่อเสียงเลยเขาก็จะถูกฝั่งสังคมวิจารณ์ได้ว่าคุณทำไม่ดีแต่เขาก็กลับมามีพื้นที่สื่อแล้วกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงจากการวิจารณ์ตรงนั้นก็ได้คือรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นไปได้หมดเลยแต่พอคุณมีชื่อเสียงมาแล้วคุณก็ได้เงินจากตรงนั้นเหมือนกันเรารู้สึกว่าการที่จะพูดโดยที่บอกว่าอาชีพศิลปินอาชีพดารามันเหนื่อยกว่าหรือว่ามันลำบากกว่ามันก็ไม่ถูกเสียทั้งหมดแต่เราก็ยอมรับว่ามันลำบากกว่าในเชิงของการแบบแบกรับปัญหาทางความรู้สึกหรือจิตใจเพราะว่าสำหรับเราอย่างเงี้ยเราก็สัมผัสได้เช่นเราอยู่ตรงเนี้ยเราทำอะไรนิดๆหน่อยๆไปหรือพูดอะไรออกไปมันก็จะมีคนแคปมีคนอะไรออกไปถูกไหมถ้าเราพูดอะไรผิดไปสมมติคนแคปเราไม่ครบหรือที่เราพูดไว้ไม่ครบอย่างอาทิตย์ก่อนก็มีแบบ EP นี้ EP 6เลยเราก็พูดออกไปใช่ไหมก็มีคนแคปเอาเราที่เราพูดออกไปแล้วก็เอาไปโพสต์ลงมาใน TikTok หรืออะไรก็ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็มีคนมาคอมเมนต์มีคนทั้งด่าเรามีคนทั้งไม่ชอบเรามีคนทั้งวิจารณ์เรามันก็คือเกิดขึ้นหมดแต่เรารู้สึกว่าโอเคเรารู้ว่าเราพูดอะไรออกไปเรารู้ว่าทั้งบริบทที่เราพูดมันหมายถึงอะไรดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราเข้าใจเพราะว่ามันคือการตัดตอนแล้วมันก็สะท้อนมาให้เห็นชัดมากในซีรีส์เรื่องนี้ว่าบางครั้งแค่สิ่งนิดเดียวมันไม่ได้บอกว่าทั้งหมดคุณเป็นใครนะแต่คุณจะอยู่รับได้ไหมว่าถ้าทุกคนเขาตัดสินคุณด้วยแค่สิ่งที่เขาเห็นนิดเดียวจริงๆว่าสะท้อนถึงชีวิตจริงเหมือนกันนะบางครั้งเราทำอะไรผิดนิดเดียวไอ้ความผิดแค่จุดสีดำบนกระดาษผืนใหญ่มันเป็นจุดสีดำไงมองจากตรงไหนก็เห็นมันเหมือนกับขวดเหล้าของกัสนั่นแหละแค่ออกมาปิดเดียวคนก็เห็นแล้วว่าคุณกินเหล้ามันก็เรื่องก็ไปใหญ่เลยเป็นคนติดเหล้าเดี๋ยวจะลามไปถึงพอคนติดเหล้าภาพเสียแล้วนะต่อไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณไปปาร์ตี้อีกถ้าตรวจเจอยาคุณติดยาอีกมันนิดเดียวแต่มันเป็นเหมือนกับมันเป็นเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวที่มันสร้างความแบบเอฟเฟกต์ที่มันใหญ่โตออกไปจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เกิดขึ้นกับทุกคนบางครั้งเราเนี่ยแค่เราแต่งตัวออกไปคนตัดสินเราใน3วินาทีแรกเลยว่าแต่งตัวแบบเนี้ยคุณเป็นคนแบบไหนเรารู้สึกว่าพอเป็นดารามันยิ่งกว่านั้นอีกมันมีคนจับจ้องเยอะกว่านั้นมันมีคนจับจ้องคุณทุกแคปชั่นทุกตัวอักษรทุกคอมเมนต์ทุกคำพูดคุณพูดผิดนิดเดียวคุณพิมพ์ผิดนิดเดียวคุณทำอะไรผิดนิดเดียวเรื่องมันจะขยายใหญ่ขึ้นจนเกินกว่าที่คุณเป็นด้วยซ้ำแล้วมันกลายเป็นและไอ้สิ่งนั้นมันจะครอบความเป็นตัวคุณไปเลยเพราะคนมองว่าคุณเป็นคนแบบนั้นอันนี้คือความน่ากลัวของวงการบันเทิงแล้วเดี๋ยวพอมันเจอนะมันจะพอมันเห็นความทะเลาะกันแฟนคลับก็ตีกันแล้วทะเลาะกันแล้วมันก็จะมีคนต่างจับจ้องต่างทำร้ายกันมีแอนตี้แฟนเกิดขึ้นมีคนเล็งทำร้ายกันนี่คือแบบจริงมากแล้วพอผู้จัดการตีกันแบบนี้มันหลบไม่ได้หรอกมันมีคนคอยเมาส์คนคอยสปอยคนคอยเขียนข่าวคนแอบเห็น
บางครั้งนะเราบอกว่าเราพยายามจะเตือนคนที่รู้สึกว่าอย่าสปอยนะอย่าลีกออกไปนะอย่าหลุดออกไปนะอย่าทำอะไรออกมานะแต่พูดเลยนะมันหูตาทุกคนเป็นสับปะรดอ่ะมันไม่มีทางที่จะหลุดออกไปหรอกมันอยู่ที่แค่อย่างเดียวเลยเขาจะพูดหรือไม่พูดเขาจะบอกหรือเขาจะไม่บอกเขาต้องการจะทำลายเราหรือเขาต้องการจะอยู่เฉยๆคือบางคนสำหรับบางคนนะเอาจริงๆเราเคยเห็นความไม่ดีของดาราหลายคนที่เรารับรู้มาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยหรือเห็นกับตาด้วยซ้ำอย่างเงี้ยแต่บางครั้งมันก็เรามีหน้าที่ที่ไม่บอกหรือเปล่าก็ไม่ใช่เนาะเราก็แค่อิกนอก็คือหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เรื่องของเราก็ปล่อยไปมันเป็นเรื่องของเขาอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีบางคนที่รู้สึกว่าพอเรารู้เรื่องพวกนี้มาวันที่คุณทำไม่ดีขึ้นมาฉันพร้อมจะเหยียบคุณในเรื่องพวกนี้นะสำหรับเราก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตก็ได้สมมติว่าอยู่ดีเราไปมีเรื่องกับศิลปินคนหนึ่งแล้วเราสึกว่าเรารู้เรื่องว่าศิลปินคนนี้เป็นคนยังไงเป็นคนไม่ดีแล้วเราเกลียดมากๆเลยอ่ะเราก็อาจจะไปตั้งแอคหลุมอะไรบางอย่างขึ้นมาเราพร้อมที่จะโจมตีศิลปินคนนี้ก็ได้คือมันเกิดขึ้นได้หมดอ่ะสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เพราะถามว่ามันไว้ใจใครได้ไหมมันก็พูดไม่ได้เพราะว่าเราว่าทุกคนอ่ะมันจะรู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปแต่ไอสิ่งที่เราทำลงไปมันพร้อมที่จะถูกขยายออกไปได้หรือเปล่าแล้วว่าตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของตัวศิลปินเองแหละที่ศิลปินต้องดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดแหละว่าตัวเองทำอะไรต้องระมัดระวังนู่นนี่นั่นเนาะมันพร้อมที่จะเกิดอะไรแบบนี้ได้ตลอดเวลาและทีเนี้ยพอมันเห็นเรื่องตาม EP นี้แล้วมันพร้อมที่จะเกิดง่ายขึ้นไปอีกเพราะอะไรเพราะผู้จัดการมันทะเลาะกันแล้วผู้จัดการมันเกลียดกันแล้วมันสาดคนใส่กันแล้วไม่พอมันมีคนที่เกลียดผู้จัดการเหมือนกันก็พร้อมที่จะใส่ผู้จัดการเหมือนกันคุณก็รอโจมตีผู้จัดการคนอื่นก็รอโจมตีผู้จัดการพี่น็อตก็รอโจมตีแล้วตอนนี้เด็กมันทะเลาะกันอีกมันก็มีคนที่ไม่หวังดีกับเด็กเหมือนกันที่พร้อมจะโจมตีเนี่ยแหละคือพอพันธมิตรมันเสียเนาะพอความสามัคคีมันหายไปมันก็มีคนที่พร้อมจะเล่นงานจากจุดเล็กๆที่คุณแบบมันแตกหักอะที่มันมีรอยปริอะมันมีคนที่พร้อมจะเข้ามาโจมตีอยู่แล้วEP หน้าเราคิดว่ามันจะเป็น EP แห่งการที่สงครามแบบเต็มรูปแบบเพราะมันจะเกิดแบบคนเข้ามาโจมตีในทุกๆมิติเราคิดว่าเขาคงจะสะท้อนในเรื่องนั้นซึ่งเราคิดว่าผมแบบทำสำหรับเราว่ามันหนักไหมหนักมากนะสำหรับเรื่องนี้อีกนิดนึงเรื่องของความสัมพันธ์อันเนี้ยเรายังไม่เราไม่แน่ใจว่าคู่นี้จะจบแฮปปี้หรือเปล่านะแต่มันก็มีทรายอยู่ว่าความรู้สึกของกัสอาจจะมีที่มีกับบิวอาจจะเป็นความรู้สึกจริงๆก็ได้เราก็ต้องรอดูว่า at the end เนี่ยตอนจบเนี่ยมันจะช้ำมันจะถูกแบบแต่ละคนมันจะสลายตัวมันจะถูกทำลายกันไปมันเหมือนกันน็อตปั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ตอนจบมันจะกลับมารักกันยังไงเราก็หวังอยู่ว่าต้องรักกันนะเขาคิดว่าการที่เขาเอากังกับกรมาเล่นมันคงไม่จบไม่แฮปปี้หรอกมั้งก็ยังหวังแบบนั้นแต่ตอนนี้เดาไม่ออกว่ามันจะออกไปในทางไหนว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงรวมถึงตัวละคร2ตัวละครที่เข้ามาใหม่เนี่ยที่มีน้องเพิร์ทที่มาเล่นเนี่ยชื่ออะไรนุ่นปะที่เป็นเหมือนเด็กผู้หญิงแฟนคลับอะเราคิดว่าคนเนี้ยการที่เอาน้องเพิร์ทมาเล่นมันต้องมีอิทธิพลอะไรบางอย่างมันต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ต้องมีน้องคนนี้ต้องมีบทแต่ยังเราค่อยๆออกมาทีละ EP ยังไม่ค่อยๆเผยออกมาเรายังไม่รู้ว่าบทเขาจะเป็นอะไร EP นี้เปิดตัวอู๋เนาะในบทของโยก็เหมือนจะมีเป็นคนที่เหมือนกับเคยรู้จักกับกัสมาก่อนแล้วก็มาคุมโปรเจกต์นี้เขาก็มีความกดดันในการทำงานเขาเหมือนกันเห็นไหมว่างานของเขาก็ต้องขึ้นกับศิลปินเนี่ยที่มันไม่แน่นอนที่มันทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราไม่แน่ใจว่าโยมีจุดประสงค์อื่นหรือเปล่าโยมีความแบบมีความบาดหมางอะไรกับกัสที่แบบในอดีตมากกว่านี้หรือเปล่าที่เรารู้นะซึ่งมันก็จะส่งผลว่าโยอาจจะเป็นคนที่เล็งทำร้ายกัสอยู่ก็ได้หรือจริงๆโยเป็นคนที่แอบชอบกัสอันนี้เราก็ไม่แน่ใจคือมันเป็นไปได้หลายทางนะก็ต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน EP ต่อไปคือตอนแรกมีเรื่องอยากจะพูดเยอะมากในมุมของผู้จัดการนู่นนี่นั่นเนาะแต่พอเห็นว่าสุดท้าย at the end คือก็เลวทั้งคู่ก็คือทำไม่ดีทั้งคู่ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือตอนแรกเขาคิดว่าเหมือนกับปัญหาแต่เราจะพูดว่าปัญหามันเกิดจากใครอะไรแบบนี้มันมีหลายๆมิติเนาะแต่พอแบบนี้รู้สึกว่ามันปัญหาไม่ได้เจอใครเลยปัญหามันเกิดจากความที่ผู้จัดการอยากจะได้กันเองอยากจะมีกันเองความรู้สึกคือเหมือนกับแบบเหมือนจะแคร์ลูกแต่จริงๆเขาไม่ได้แคร์ลูกนะรักลูกก็จริงแต่ผลประโยชน์ก็มาก่อนความรู้สึกคือมันไม่ได้แคร์ลูกจริงๆก็เข้าใจประโยชน์ที่เขาบอกว่าพอถึงเวลาทุกคนมันก็อยากจะตักตวงเนาะเข้าใจที่ประโยชน์ที่กัสพูดกับบิวว่าก็ต้องเข้าใจแม่ๆด้วยว่าแม่ๆเขาก็รักเราแต่แม่ๆเขาก็ไม่มีเวลาแล้วก็มันเป็นโอกาสของแม่ๆเขาที่เขาต้องตักตวงมันก็ถึงเวลาแล้วที่ก็เป็นแบบนั้นแล้วก็พูดถึงเรื่อง Top Spender อีกอย่างหนึ่งTop Spender นี่ก็เหมือนกันความรู้สึกคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนบางทีแบรนด์ต่างๆที่เขาทำ Top Spender บางทีเขาไม่ได้กำไรนะเขาไม่ได้แบบว่าได้แบบขายได้เยอะขึ้นซ่าแต่ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆการจ้างศิลปินคนหนึ่งมามันก็มีคอสของการจ้างศิลปินเนาะต้นทุนของการจ้างศิลปินสมมติว่าจ้างคู่นี้มา1 ล้านบาทขายของอาจจะได้กำไรไม่ถึง1 ล้านหรอกแต่
มันการขายของที่ได้ทำสเปนเดอร์หนึ่งมันทำให้ได้แบบโอเคกระตุ้นยอดขายด้วยทางหนึ่งสองคือกำไรของจากยอดขายที่กระตุ้นได้อะมันก็เป็นเหมือนกับส่วนลดค่าตัวศิลปินแล้วกันสมมติจ้างศิลปินล้านหนึ่งได้กำไรมา200,000ก็เหมือนจ้างศิลปินถูกลงถูกลง200,000อะไรแบบนั้นเพราะรู้สึกคือมันก็เพราะบางคนศิลปินบางคนค่าตัวมาไลฟ์หรืออย่างเงี้ยมันไม่ถูกมันแพงกว่ายอดขายหรือกำไรที่ทำได้อีกเงี้ยแต่มันก็มีบางคู่ที่ยอดขายหรือกำไรมันทำได้เกินกว่าค่าตัวอีกก็มีแล้วถามว่าพอมันมีแบบนั้นขึ้นบ่อยๆคนก็อยากจะทำโปรเจกต์แบบนี้เหมือนกันอยากจะทำแบบโมเดลแบบนี้เหมือนกันแบรนด์ต่างๆก็รู้สึกว่ามันประหยัดค่าตัวศิลปินได้ว่าโปรเจกต์นี้มันก็เวิร์กนะซึ่งเราก็จะเห็นแบบเนี้ยอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่โหท็อปสเปนเดอร์เยอะมากแต่หลังๆเราเริ่มเห็นความเบาบางลงกับบริษัทที่จะแบบว่าบริษัทที่แบบใหญ่โตหน่อยเพราะรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องของ ESG เข้ามาเกี่ยวเรื่องของการที่แบบกระแสของการที่ว่าคุณกำลังทำให้แบบเขาเรียกว่า waste good คือเวลาเราซื้อ top spender ศิลปินสมมติเราซื้อของสินค้าหนึ่งซื้อมาเราต้องทิ้งนะบางทีเราต้องไปขายต่อเราต้องไปทิ้งนี่แบบพวกแบบเครื่องสำอางบางอย่างที่เราไม่ได้ใช้เลยครีมซองอะไรเงี้ยคือซื้อมาแล้วมันเอาไปทำอะไรมันก็ต้องไปโยนทิ้งปะซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในแบบนี้ในประเทศจีนที่เหมือนกับว่าประเทศจีนเขาสั่งห้ามให้การทำอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเวสกู๊ดไงเพราะว่าศิลปินดาราทำแบบนี้เสร็จแล้วพวกแฟนๆก็เอาของวันนี้มาเททิ้งกันบนถนนนะมันเลยกลายว่ายิ่งพอมี ESG คือหมายความว่าเป็นเหมือนกับนโยบายที่เหมือนให้เรารักสิ่งแวดล้อมสร้างความเท่าเทียมในองค์กรอะไรเงี้ยพอองค์กรรับนโยบายนี้มากขึ้นเขาก็ลดการทำท็อปสเปนเดอร์แบบนี้ลงไปพอเขารู้ว่ามันจะเกิดเวสกู๊ดขึ้นในระบบอะไรเงี้ยเวสกู๊ดคือแบบสินค้าขยะซื้อมาแล้วเป็นขยะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ลดอะไรแบบนี้ไปบ้างพอสมควรนะก็หลังๆก็จะเริ่มเห็นน้อยลงมันจะมีช่วงนึงที่เห็นแบบหนักๆเยอะๆมากๆแต่ถามว่ายังมีไหมก็ยังมีแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็การทำเหมือนกับคอนเทนต์กับศิลปินกับแฟนคลับมันก็เริ่มเปลี่ยนรูปแบบไปเช่นให้ออกมาทำเชิงสร้างสรรค์ออกมาแบบว่าให้แฟนคลับได้ครีเอทีฟอะไรต่างๆเพื่อชิงโชคเข้ามามากขึ้นมากกว่าการที่จะเป็นท็อปสเปนเดอร์ถามว่ายังมีท็อปสเปนเดอร์นี้อยู่ไหมก็มีแล้วมันก็มีการอย่างนั้นจริงๆที่เอายอดท็อปสเปนเดอร์มาบรับกันเอามาบอกว่าท็อปสเปนเดอร์แบบนี้ 200,000 มากกว่า 120,000 นู่นนั่นมันก็มีแล้วมันก็เป็นเหมือนราคาจริงๆเหมือนที่ตัวของการ์ตูนพูดว่าลูกต้องรับงานนี้นะลูกเพราะลูกต้องทำท็อปสเปนเดอร์เพราะลูกให้ท็อปสเปนเดอร์เยอะมันจะบอกว่าลายเซ็นของลูกมีค่ายอดท็อปสเปนเดอร์จะไปต่อรองราคากับที่อื่นได้อีกเพราะว่าเหมือนเวลาเราจะเอาราคาไปต่อรองมันก็ต้องมีโปรไฟล์มาก่อนเหมือนถึงว่าเราต้องเคยทำมาก่อนนะว่าเราทำได้จริงเพื่อจะเอาไปขายคนต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นเลยมันก็สำคัญเหมือนกันที่ว่าถ้านั้นทำท็อปสเปนเดอร์ให้ได้ยอดเยอะๆในงานแรกเพื่อจะเอาท็อปสเปนเดอร์นั้นไปเป็น reference ในการที่จะคุยกับงานกับรายอื่นๆต่อไปในอนาคตแต่ถามว่านะการทำท็อปสเปนเดอร์แบบนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยมันแบบแล้วสำหรับเราในมุมมองเราเคยเป็นต้องยอมรับความจริงว่าเราเคยเล่นท็อปสเปนเดอร์มาก่อนแต่เล่นหนักด้วยนะแต่พอเราเล่นไปสักพักนึงรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังเชื่อในหลักการที่บอกว่าการซื้อของเป็นการส่งศิลปินเพื่อศิลปินเนี่ยมีงานต่อไปแบบนี้แต่เราคือมันดีแล้วหรอที่สนับสนุนให้ศิลปินมีงานแบบนี้ไปเรื่อยๆมันดีแล้วหรอที่สนับสนุนให้ศิลปินมีงานท็อปสเปนเดอร์ไปเรื่อยๆเขารู้สึกคือการที่จะให้ศิลปินคนหนึ่งมีคนมาจ้างงานเขาเพราะว่าท็อปสเปนเดอร์มันถูกแล้วหรอหรือจริงๆแล้วศิลปินควรจะมีชื่อเสียงจากการที่เขาควรจะมีความเก่งและให้ผู้อื่นทั่วไปชื่นชมเขาเราเห็นศิลปินดังๆหลายคนที่เขาแบบที่เขาเก่งเขาได้รับรางวัลเขาไม่เห็นต้องทำท็อปสเปนเดอร์เลยมันจำเป็นแล้วหรอที่เราต้องดันลูกเราเพื่อไปให้ได้สื่อหรือได้โปรดักต์อะไรแบบนี้มันก็ไม่รู้เนาะว่าจริงๆลูกเราต้องการหรือเปล่าแต่เราสำหรับในมุมเรารู้สึกว่ามันควรเหรอวะที่ถ้าเราจะชอบศิลปินคนหนึ่งศิลปินของเราควรจะได้งานอะไรแบบนี้เหรอวะมันก็เป็นความคิดของเรากลับมาจนหลังๆเราก็เริ่มเล่นแบบเราก็เริ่มแบบพยายามจะไม่เล่นอะไรสเปนเดอร์แล้วหลังๆคือไม่ได้ค่อยไม่แตะแล้วนอกจากแบบโหคิดถึงลูกจริงๆถึงจะแบบพยายามจะแบบไปเล่นเพื่อจะให้เจออะไรเงี้ยความรู้สึกคือแบบเรากำลังไม่รู้ว่าเรากำลังเล่นกับอะไรความรู้สึกคือเงินทั้งบางทีเงินที่เราซื้อไปทั้งหมดรวมกันจ้างศิลปินมานั่งกินข้าวด้วยเลยนะแต่แค่เขาไม่ทำเพราะว่ามันไม่ได้เพราะศิลปินมันไม่ได้มีภาพกับแบรนด์ต่างๆไม่ได้เป็นงานจริงๆไงมันเป็นงานกินข้าวไม่ใช่งานรับสินค้างานแบรนด์พรีเซนเตอร์สินค้าบางทีมันก็น่าคิดว่าบางทีเรากำลังอยู่ในเกมอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าเลยพอยิ่งดูซีรีส์แบบเนี้ยยิ่งบอกว่าตกลงเนี่ยมันแบบมันไม่ใช่แค่ศิลปินเป็นเหยื่อนะแฟนคลับต่างหากที่เป็นเหยื่อของสิ่งที่เขากำลังสร้างขึ้นมาเพื่อให้แฟนคลับแบบเหมือนกับแบบไหลไปตามสิ่งที่เขากำลังสร้างมาบางทีมันก็นั่งคิดว่าตกลงนี่
เรื่องทั้งหมดที่ดูไปเนี่ยวงการบันเทิงมันกำลังให้อะไรกับเราแล้ววงการบันเทิงมันกำลังเล่นอะไรกับแฟนคลับหรือเปล่าเล่นอะไรกับใจคนดูหรือเปล่าสิ่งเนี้ยต่างหากที่น่าไปคิดต่อบางทีดูพวกเขาตีกันนะกับสงสารแฟนคลับด้วยซ้ำว่าแฟนคลับต้องมาเห็นอะไรแบบนี้แล้วมารู้แบบนี้มันจะรู้สึกยังไงวะหรือที่แน่คือต้องบิวน่าสงสารจริงแหละเหมือนคนโดนหลอกตอนนี้คือเหมือนกับแบบทั้งบิวกำลังเป็นคนที่ฉันอยากใช้ชีวิตปกติอยากใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นทั่วไปมีความรักได้มีความรู้สึกได้แต่เผอิญว่าได้มาอยู่ในสังคมที่มันทำแบบนั้นได้ไม่เต็มที่บางทีก็แบบก็น่าสงสารและยิ่งแบบเรามองสมมติว่าถ้าสมมติมองว่ามันมีคนแบบนี้ในวงการบันเทิงไหมที่เป็นคู่วายกันคู่จิ้นกันเป็นแฟนกันจริงๆเอาแบบเป็นแฟนกันจริงไม่ใช่แบบเป็นเมคแบบนี้นะเป็นแฟนกันจริงๆแต่วันหนึ่งผู้จัดการคนละผู้จัดการต้องทำงานแยกกันมันจะมีการที่ผู้จัดการเขาแบบคอมเมนต์กันไหมต้องทำงานแยกกันไหมแล้วถ้าศิลปินรักกันจริงๆเขาจะสามารถยื้อไว้ได้ไหมว่าเขาทำงานด้วยกันโดยที่ไม่แคร์ผู้จัดการจริงๆมันก็แอบเห็นหลายๆคู่อยู่นะในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยที่ผู้จัดการคนละผู้จัดการกันหรือว่าเขามีความสัมพันธ์กันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจหรือว่าเขาอาจจะแบบสนิทกันมากๆเขาอยากทำงานด้วยกันแต่ทำงานด้วยกันไม่ได้ผู้จัดการมันแยกกันอะไรเงี้ยหรือจริงๆการทำงานด้วยกันของเขาอาจจะแค่สร้างภาพเพื่อมาหลอกเราว่าเขาจะทำงานด้วยกันอยู่จริงๆแค่ก็เพื่อเงินหรือเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่าน่าคิดมากๆเลยมันเหมือนกับทุกวันเนี้ยพอดูเรื่องนี้จบมันกำลังทำให้เราหนึ่งทำให้เราฉลาดขึ้น2คือทำให้เรารู้สึกว่าตกลงนี่เรากำลังดูอะไรอยู่เนี่ยในวงการบันเทิงเนี่ยเรากำลังโดนเขาหลอกหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเราก็ยอมรับให้เขาหลอกโดยดุษฎีเพราะว่าเราชอบศิลปินของเราชอบความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่หรือเราโดนเต็มใจให้หลอกกันแน่น่าคิดต่อไปก็รอดูแล้วกันครับว่าสงครามนี้พอเต็มรูปแบบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะว่าผู้จัดการ2คนนี้ตีกันคราวนี้มันต้องมันแน่นอนเพราะตอนนี้มันคือจุดของการสาดโครนแล้วอีกเรื่องนึงที่น่าพูดคือเรื่องของการที่ศิลปินคนนึงเวลาเขาต้องทำงานคู่กันแล้วคนนึงมันไม่เก่งเท่าอีกคนนึงเขามีทะเลาะกันเรื่องหลังบ้านไหมเราเข้าใจเรื่องออโต้จูนนะออโต้จูนหมายความว่าให้ศิลปินไปอัดเสียงแยกก่อนแล้วก็เอาเสียงนั้นมาเปิดเป็นลิปซิงค์ในงานอะไรเงี้ยแต่ถ้าศิลปินจะทู่ซีที่อยากจะทำไปบางทีมันก็หนักกับคนทำงานเบื้องหลังนะก็เข้าใจในมุมของโยเหมือนกันว่าก็เหนื่อยนะเว้ยก็แบบในเมื่อศิลปินมันอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองแบบทำไม่ได้แต่อยากจะพยายามเหลือเกินมันก็เหนื่อยกับคนทำงานเบื้องหลังเหมือนกันในขณะเดียวกันมันก็เหนื่อยกับคู่ของเขาเหมือนกันว่าบิวเขาก็เหนื่อยเหมือนกันทั้งสิ่งที่กัสทำไม่ได้เลยมองว่าถ้าสมมติคู่นี้เขาเป็นแฟนกันมันยังโอเคไงถ้าคู่ที่เขาไม่เป็นแฟนกันแล้วเขาต้องถูกจับมาจิ้นกันแล้วอีกคนนึงมันทำไม่ได้มันจะทะเลาะกันปะวะก็จะทะเลาะกันก็ได้นะอันนี้เราไม่รู้เลยคือแบบมันทำให้เราคิดต่อไปหลายๆมิติมากๆกับสิ่งที่มันเห็นในเรื่องเนี้ยรอดูครับ EP หน้าจะเป็นยังไงต่อนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่ทาง YouTube Instagram Twitter และ Facebook นะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครมีคอมเมนต์อื่นมองมุมอื่นมีอะไรที่พี่ตกหล่นไปสามารถที่จะมาพูดคุยเสริมกันในใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปอ่านนะครับผมแล้วก็เก็บเอามานั่งถกคิดมาเอามาเก็บคิดนะครับผมเพราะว่าบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะพูดครอบคลุมในทุกอย่างหรอกบางครั้งมันก็แต่ละคนมีมุมมองมีมิติการมองที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนอาจจะเห็นที่ต่างกันก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใครที่จะแคปเอาไปลงทวิตTwitter หรือเอาไปลง TikTok นะครับก็ช่วยแคปให้ครบนิดนึงนะครับผมก็ถ้าแคปไม่ครบเนี่ยบางทีอาจจะกระทบถึงเราได้นะคะEP ก่อนก็โดนมาถึงเราเหมือนกันนะครับผมแต่ก็โอเคไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากมายนะครับพอตอนนี้พออยู่ในวงการนี้มากขึ้นเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นเริ่มรู้สึกแบบบางทีบางอย่างที่พูดก็คือพูดไม่ได้จริงๆบางอย่างที่ไม่ควรพูดก็ไม่ควรพูดบางอย่างที่อยากจะพูดหรือบางทีบริบทในต่างชาติทำได้เพราะเราก็มีแอคในต่างชาติเหมือนกันอย่างเงี้ยทำได้แต่พอเอามาใช้กับบริบทในเมืองไทยตับทำไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันคือรู้สึกว่ามันก็ทำให้เราเรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกันจากการอยู่ตรงนี้นะคะอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่าการที่เราก้าวเท้าเข้ามาตรงนี้นิดหน่อยรู้สึกว่ามันก็มีบางอย่างที่ส่งผลกับเราเหมือนกันคำพูดของเราบางทีมันก็มีผลอะไรบางอย่างเหมือนกันมีเอฟเฟกต์ไปถึงคนอื่นเหมือนกันจนที่เรารู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์ขนาดนั้นหรอบางทีเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันก็เลยแบบรู้สึกแบบโอเคก็ถ้าจะแคปอะไรไปก็ขอบคุณนะครับผมที่แคปไปนะครับผมแล้วก็ช่วยแบบว่าโปรโมทให้เนาะแต่ก็นิดนึงก็คือว่าถ้าจะแคปอะไรอยากให้แคปครบนิดนึงแล้วกันนะครับผมขอร้องโอเคครับขอบคุณนะครับวันนี้ประมาณนี้ไปละครับบ๊ายบาย